อนนี้เรากำลังไปใส่กันจ้าแฮะวันนี้เราจะไปหาเห็ดกันเด้อจะได้หลายทำเลยดีวันนี้ใส่ไปใกล้แล้วเคยเห็นไหมเนี่ยเอาไฟสหารตัวที่ละฮะคนบ่เคยหาเห็นเลยมันเป็นเชื้อปีต่อไปดอกเล็กไปหน่อยก็เขี้ยวด้วยก็คือแก่แล้วขี้ของเธอปัจจุบันทันมาได้ตอนได้นะคะหนูบ่ฟื้นเนาะที่แรกแล้วหัวได้ถอดมือเนาะอะไรได้แกงแล้วฟื้นได้แบบนี้ว่าที่แรกคุณน้าว่าจะเสียตลาดบ่ฟื้นได้น้อยนะเอาเสียต้องคิดจัดปัจจุบันก็สิได้ตอนมือว่าที่กำลังมือได้ฟื้นออกไปแล้วเห็นเห็ดเหลืองนะเนาะว่าเห็นสุกตัวตาบ้าฉันไม่ได้หายใจมาทันหรอกมือเลยได้ติ๊กถ้าได้ออกจากมือเลยได้ถึงมือทางไหนกำลังรอจะมีอะไรจะเข่าหาบอลเข้าถึงมือเต็มเป็นหกนอนอยู่นะป่ามันหกนะแต่ว่าจะห้าผัดเป็นพวกแบบว่าโมเมนต์มันไม่เทียมนะยากถึงมือเต็มไปดิเสียงมาพัดคนคือบ่มีซะมืด
ขนาดนั้น